คืนนั้นเราเดินตรวจเรือนโบราณที่เงียบสงัดตามปกติ หน้าที่บ่าวรับใช้ผูกพันเราไว้กับที่นี่แม้จะไร้ชีวิตแล้วก็ตาม เรามักได้ยินเสียงครวญจากห้องโถงเก่าๆที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ คืนหนึ่งเสียงกุกกักดังขึ้นเรามองไปเห็นร่างเลือนรางกำลังเช็ดพื้นหญิงชุดไทยโบราณคอหักพับใบหน้าซีดเซียวจ้องมองมาที่เราเธอคือบ่าวที่ถูกเฆี่ยนปีจนตายคาเรือนนี้โทษฐานทำแจกันนายท่านแตกจนถึงวันนี้เธอยังคงวนเวียนทำความสะอาดรอคอยวันปลดปล่อยผู้สนับสนุน KMM-TS เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม24 ชั่วโมง